สวัสดีครับพี่น้องครับทุกคนวันนี้อากาศร้อนมากเลยครับทางที่เมื่อวานฝนตกอย่างแรงนะเดี๋ยววันนี้นะจะมาต่อกันที่ไม่ได้มาต่อก็คือมาต่อนั่นแหละคือช่วงเนี้ยผมจะฝึกอยู่ท่าเดียวเลยไม่ไปไหนแล้วตอนนี้ก็คือท่า3 flip นั่นเองเดี๋ยวจะมาต่อแต่ขอวอร์มก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะได้ว่ะ3 flip มันก็เกือบจะได้แล้วแหละนะหน้าทิมติดนะพังหมดแล้วนะเริ่มจะไม่ไหวแล้วสนามที่สุพรรณโอเคเดี๋ยวเริ่ม3 flip ก่อนเลยดีกว่าเพราะเริ่มเหนื่อยแล้วนะไปขอพักแป๊บนึงตีเข่าไปก่อนคอยเจ็บเลยคือตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้วนะฟ้าครึ้มแล้วนะพักแป๊บนึงเจ็บอะโอเคคงจบไปเพียงแค่นี้แล้วตอนนี้ฝนตกแล้วตกอย่างแรงเลยเอาครับก็ยังไม่ได้นะก็3 flipนะครับก็คงยังเล่น3 flipไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้มันเหมือนจะกลายเป็นแบบ360ป๊อปแล้วอ่ะมันมั่วๆนิดนึงยังไงก็เจ้าจนได้แล้วกันนะครับวันนี้คงลาไปเพียงเท่านี้แหละฝนตกก็ระวังสเก็ตจะเปียกนะครับเพราะถ้าสเก็ตเปียกจะลูกปืนก็จะสนิมขึ้นนะครับมันก็วิ่งไม่ได้ระวังก็ด้วยแล้วกันอย่าเล่นกับฝนนะสำหรับวันนี้คงลาไปเพียงเท่านี้นะต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ
อากาศเย็นเลยนะอย่าลืมชีวิตเกินมาแล้วไปใช้ซะบ๊ายบาย